สวัสดีค่ะดีไซน์บายวันคลิปนี้จะเป็นขั้นตอนการตัดเย็บชุดเดรสปกเทเลอร์แขนกุดนะคะผ้าที่ใช้ตัดเย็บเป็นผ้าวิสโคสเนื้อนิ่มใส่สบายสำหรับชุดนี้ใช้ผ้า2 เม็ดนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะเราไปดูพร้อมกันเลยเริ่มจากการวางผ้าก่อนนะคะส่วนนี้เป็นผ้าด้านในฝั่งนี้เป็นผ้าสันทบแล้ววางแพทเทิร์นชิ้นหน้าทั้ง2 ชิ้นและสาบด้านในกลัดเข็มหมุดไว้นะคะตัดตามแพทเทิร์นออกมาเลยสาบด้านในอัดผ้ากาวทั้ง2 ชิ้นเสร็จแล้วนำมาวางแพทเทิร์นกลัดเข็มหมุดนะคะเราจะกลิ้งตามเส้นมาร์กที่เส้นปกไว้มาร์กเส้นพับปกกลิ้งรอบสาบมาร์กที่เส้นกลางหน้ามาร์กเส้นสะโพกมาร์กเส้นเอวมาร์กที่เส้นเอวเส้นสะโพกนะคะกลิ้งตามเส้นมาร์กเส้นสะโพกมาร์กเส้นเอวเส้นใต้อกมาร์กจุดอกมาร์กที่เส้นปกมาร์กเส้นพับปกกลิ้งตามเส้นมาร์กเส้นสะโพกเส้นเอวเส้นใต้อกและจุดอกนะคะมาดูชิ้นหลังกันค่ะวางแพทเทิร์นชิ้นหลังแพทเทิร์นปกวางให้เป็นเส้นตรงกลัดเข็มหมุดไว้นะคะตัดตามแพทเทิร์นออกมาวางแพทเทิร์นปกอีกครั้งวางให้เป็นเส้นตรงตัดแพทเทิร์นปกออกมาได้ตัวเสื้อชิ้นหลังแล้วนะคะกลิ้งตามเส้นมาร์กที่เส้นเอวไว้มาร์กเส้นสะโพกกลิ้งตามเส้นให้รอบมาร์กเส้นสะโพกกลางหลังเส้นเอวกลางหลังกลิ้งให้รอบนะคะมาร์กเส้นเอวไว้มาร์กเส้นสะโพกกลิ้งตามเส้นด้านข้างมาร์กที่เส้นสะโพกมาร์กเส้นเอวกลิ้งตามเส้นให้รอบปกเรานำไปอัดผ้ากาวทั้ง4 ชิ้นไว้แล้ววางแพทเทิร์นกลัดเข็มหมุดกลิ้งรอบปกมาร์กที่เส้นไหล่นะคะสาบคอหลังตัดผ้าออกมาเสร็จแล้วนำไปอัดผ้ากาวกลัดเข็มหมุดกลิ้งตามแบบนะคะมาต่อที่ซับในนะคะแพทเทิร์นชิ้นหน้าเส้นนี้จะเป็นเส้นต่อสาบเราจะตัดตามเส้นนี้นะคะวางแพทเทิร์นแพทเทิร์นชิ้นหลังกลัดเข็มหมุดไว้ชายกระโปรงตัดผ้าเท่าเส้นความยาวกระโปรงซับในไม่เผื่อเย็บทุกชิ้นตัดเท่ากันไม่เผื่อเย็บนะคะกลิ้งตามเส้นสาบ
กริ้งตามแพทเทิร์นออกมาทุกชิ้นเหมือนตัวนอกนะคะแพทเทิร์นชิ้นหลังกลัดเข็มหมุดไว้เส้นนี้จะเป็นเส้นต่อสาบคอชายตัดผ้าให้เท่าเส้นความยาวกระโปรงกริ้งเส้นต่อสาบคอกริ้งให้รอบกริ้งตามเส้นเหมือนตัวนอกนะคะมาดูวิธีเย็บชิ้นหลังวางผ้าไว้แบบนี้ก่อนนะคะเสร็จแล้วกลัดเข็มหมุดตามรอยกริ้งเย็บตามรอยกลัดเข็มหมุดเมื่อเย็บเสร็จแล้วนำไปโพ้งริมผ้ารีดให้เรียบรีดพับชายกระโปรงไว้มาต่อที่ชิ้นหน้านะคะชิ้นหน้าวางแบแต่ละชิ้นออกมาแบบนี้นะคะกลัดเข็มหมุดตามเส้นกลิ้งจากนั้นนำไปเย็บทั้ง2ชิ้นเลยค่ะเย็บเสร็จแล้วโพ้งริมผ้ารีดพับชายนำชิ้นหลังมาประกบต่อเส้นไหล่ทั้งสองข้างกลัดเข็มหมุดไว้ก่อนนะคะเสร็จแล้วนำไปเย็บไหล่เย็บเสร็จแล้วนำไปโพ้งรีดแบตะเข็บมาดูวิธีเย็บปกกันนะคะปกเย็บต่อกลางหลังกลัดเข็มหมุดตามเส้นไว้ก่อนเล็มผ้าออกเล็กน้อยนะคะเย็บเสร็จแล้วรีดแบตะเข็บวิธีเข้าปกตัวเสื้อเราต่อไหล่โพ้งริมผ้าเรียบร้อยแล้วปกที่เย็บเตรียมไว้แล้วนะคะมุมปกบนวางให้ตรงกับมุมปกตัวเสื้อฝั่งนี้ก็วางให้ตรงกันกลัดเข็มหมุดไว้เราจะเย็บตรงส่วนนี้ก่อนนะคะอีกข้างกลัดเข็มหมุดให้ตรงเหมือนกันแล้วก็เย็บตามรอยกลัดเข็มหมุดเย็บย้ำตรงมุมไว้นะคะเย็บเสร็จแล้วคลิปตรงมุมปกทั้งสองข้างแล้วก็กลัดเข็มหมุดตามรอยกลิ้งรอบคอนะคะแล้วเย็บตามเส้นกลัดเข็มหมุด
นำไปรีดแบตะเข็บให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราจะได้ขอบปกตัวนอกแบบนี้นะคะมาดูวิธีเย็บซับในนะคะซับในชิ้นหลังเราจะเย็บต่อเข้าตัวแบบนี้นะคะสาบคอด้านหลังนะคะคลิปตรงส่วนโค้งซับในไว้เพื่อจะได้เย็บเข้าสาบได้ง่ายนะคะกราดเข็มหมุดตามเส้นกลิ้งนำไปเย็บเสร็จแล้วโพ้งริมผ้ารีดปัดตะเข็บเข้าตัวซับในชิ้นหน้าต่อซับในเรียบร้อยแล้วนำสาบชิ้นหน้ามากรัดเข็มหมุดตามเส้นกลิ้งชายรีดพับขึ้นมา2 เซนเย็บตามเส้นกรัดเข็มหมุดเย็บเสร็จแล้วโพ้งริมผ้าปัดตะเข็บเข้าด้านในนะคะชายกระโปรงยังไม่เย็บนะคะปล่อยไว้ก่อนทำทั้ง2 ข้างเหมือนกันนำตัวซับในชิ้นหลังมาประกบต่อไหล่รีดแบตะเข็บเสร็จแล้วเราจะเย็บเข้าปกคอนะคะวางให้มุมปกตรงกันกรัดเข็มหมุดให้ตรงเส้นกรัดเข็มหมุดไว้ทั้ง2 ข้างเย็บตามเส้นกรัดเข็มหมุดย้ำตรงมุมปกไว้อีกข้างก็เย็บเหมือนกันนะคะย้ำตรงมุมปกไว้เราจะคลิปมุมปกคอทั้ง2 ข้างเลยนะคะกรัดเข็มหมุดให้ตรงเส้นไหล่กรัดเข็มหมุดให้รอบแล้วเย็บเข้าปกคอเย็บเสร็จแล้วรีดแบตะเข็บเราจะได้ปกเสื้อด้านโชว์แล้วนะคะต่อไปเราจะนำปกมาประกบกันกรัดเข็มหมุดรอบปกเลยนะคะแล้วเย็บตัวปกบนเย็บเสร็จแล้วเล็มริมผ้า
ตัดมุมแหลมกลับปกออกมาเสร็จแล้วเราจะเดินได้กดริมปกด้านตัวเสื้อไว้นะคะเมื่อเย็บปกส่วนบนเสร็จเรียบร้อยแล้วรีดให้เรียบปกด้านล่างเราจะประกบด้านแบบนี้นะคะกลาดเข็มหมุดให้รอบยาวไปจนถึงชายกระโปรงกลาดเข็มหมุดตามเส้นกลิ้งทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะคะนำไปเย็บเย็บเสร็จแล้วเราจะเล็มตะเข็บออกคลิปตรงมุมพับปกไว้นะคะเดินได้กดริมสาบด้านในเย็บมาถึงมุมพับปกย้ำไว้เดินได้กดริมสาบตัวเสื้อกลับปกออกมาเสร็จแล้วนำไปรีดให้เรียบได้ปกเสื้อมาแล้วนะคะด้านในปกคอเราจะเย็บตะเข็บติดกันไว้นะคะแล้วเย็บกดปิดคอด้านหลังเมื่อเย็บเสร็จแล้วเราจะได้ปกคอเสื้อแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเย็บวงแขนต่อเลยนะคะเริ่มกลัดเข็มหมุดวงแขนหลังก่อนกลัดเข็มหมุดมาถึงเส้นไหล่นำไปเย็บนะคะเย็บเสร็จแล้วมากลัดเข็มหมุดครึ่งวงแขนหน้ากลัดเข็มหมุดเสร็จแล้วนำไปเย็บเสร็จแล้วเดินได้กดริมซับในเสร็จแล้วประกบตัวเสื้อและตัวซับในกลัดเข็มหมุดตัวซับในยาวไปจนถึงชายกระโปรงตัวเสื้อกลัดเข็มหมุดยาวไปถึงชายกระโปรงเช่นกันเสร็จแล้วนำไปเย็บเข้าข้างเย็บเสร็จแล้วโพ้งริมผ้ารีดแบตะเข็บเย็บย้ำใต้วงแขนไว้นะคะชายกระโปรงพับเย็บให้เรียบร้อยนะคะทั้งตัวนอกและตัวซับในตำแหน่งรังกระดุมเม็ดแรกอยู่ที่เส้นพับปก
วัดเข้ามา2 เซนรังกระดุมกว้าง2 เซนรังกระดุมห่างกัน 7.5 เซนแซกรังกระดุมเสร็จแล้วติดกระดุมเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ